มีดาวเคราะห์น้อยและดาวหางมากกว่าล้านดวงเป็นชิ้นส่วนขนาดเล็กที่หลงเหลือในระบบสุริยะเมื่อ 45,000 ล้านปีที่แล้วดาวเคราะห์น้อยและดาวหางจึงมีองค์ประกอบของแร่ธาตุหายากดั้งเดิมมนุษย์สนใจที่จะนำแร่ธาตุเหล่านั้นรวมทั้งน้ำและออกซิเจนมาเป็นทรัพยากรที่สำคัญเพื่อการสร้างอาณานิคมในอวกาศผมทอมโจนนักวิทยาศาสตร์ด้านดาวเคราะห์และเป็นนักบินอวกาศที่ไปกับยานขนส่งอวกาศ4 ครั้งจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับดาวเคราะห์น้อยและดาวหางที่เป็นทั้งมิตรและศัตรูและเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องในอดีตรวมถึงผลที่จะเกิดขึ้นทั้งในห้วงอวกาศและที่จะมีต่อโลกของเราในอนาคตอุกกาบาตถล่มโลกแต่ละวันมีอุกกาบาตขนาดเล็กจิ๋วนับล้านชิ้นตกสู่โลกเผาไหม้สลายไปในบรรยากาศเกิดแสงวูบวาบบนท้องฟ้าที่เรียกว่าดาวตกโลกจึงเป็นแหล่งเก็บกวาดวัตถุอวกาศเหล่านี้ประมาณ100 ตันต่อวันทีเดียวจะมีไม่มากที่มีขนาดใหญ่เผาไหม้ในบรรยากาศไม่หมดตกถึงพื้นเมื่อ10,000 ปีที่แล้วช่วงปลายของยุคน้ำแข็งที่อากาศหนาวเย็นจะเยือกโดยเฉพาะในอเมริกาเหนือมีมนุษย์ยุคแรกๆถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกแล้วและสามารถเดินทางข้ามทวีปได้เพราะน้ำแข็งที่ปกคลุมทั่วไปเป็นสะพานเชื่อมต่อทวีปต่างๆพวกเขาคงได้พบกับลูกอุกกาบาตกันมาแล้วเมื่อแสงวูบวาบบนฟ้าดับลงมีลูกอุกกาบาตมากมายตกลงถึงพื้นโลกชนพื้นเมืองอเมริกันยุคเก่าก่อนได้เก็บสะสมหินแปลกๆจากฟากฟ้าที่เป็นเหล็กมาใช้ประโยชน์ทุกวันนี้นักล่าลูกอุกกาบาตต่างก็เดินทางไปแถบตะวันตกเฉียงใต้ของแคนซัสเพื่อเสาะหาลูกอุกกาบาตขนาดใหญ่ที่อาจถูกฝังลึกลงไปใต้พื้นดินเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2549 คณะนักวิจัยได้ค้นพบลูกอุกกาบาตที่ฝังในหลุมลึกในที่ซึ่งไม่เคยมีใครได้เห็นหรือสัมผัสมาก่อนเลยตลอดเวลา 10,000 ปีที่ผ่านมาการค้นหาลูกอุกกาบาตที่จมลึกไปใต้ดินต้องใช้เรดาร์ตรวจจับเพื่อให้สะท้อนสัญญาณขึ้นมาจากเบื้องลึกแล้ววันหนึ่งเรดาร์ก็ตรวจจับสัญญาณได้ต่อมาจึงใช้เครื่องตรวจวัดสนามแม่เหล็กเพื่อตรวจสอบวัตถุใต้ดินนั้นและสามารถนำสัญญาณมาสร้างเป็นภาพ3 มิติให้เห็นได้เรดาร์จึงช่วยให้ไม่ต้องมีการขุดค้นหาในเบื้องต้นเลยแต่สุดท้ายก็ต้องขุดพื้นที่บริเวณนั้นเพื่อนำลูกอุกกาบาตที่เรดาร์ตรวจจับได้ขึ้นมาชั้นดินที่ลึกลงไปบ่งบอกว่าเกิดขึ้นมาในยุคพลีสโตซีนซึ่งลูกอุกกาบาตคงตกลงมาเมื่อกว่า 10,000 ปีที่แล้วเปรียบเทียบจากภาพเรดาร์กับของจริงแสดงให้เห็นว่ามันเหมือนกันมากองค์ประกอบของลูกอุกกาบาตทำให้มนุษย์เรียนรู้จุดกำเนิดของมันที่แตกออกมาจากดาวเคราะห์น้อยเป็นล้านปีมาแล้วลูกอุกกาบาตส่วนใหญ่จะเป็นพวกหินหรือเหล็กและอาจผสมกันทั้ง2 อย่างมีแร่ธาตุหายากพวกพาราไซต์ผลึกของโอลิวีนในนิกเกิลคือโลหะผสม
มันแตกมาจากระหว่างส่วนแก่นกับส่วนที่อยู่ถัดออกมาที่เรียกว่าแมนเทิลของดาวเคราะห์น้อยที่อาจถูกชนเมื่อนานมาแล้วลูกอุกกาบาตอย่างลูกนี้จะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับองค์ประกอบและประวัติของดาวเคราะห์น้อยในระบบสุริยะของเราเทคโนโลยีที่ทันสมัยช่วยให้เรารู้และเห็นลูกอุกกาบาตโดยไม่ต้องขุดลงไปเราค้นหาลูกอุกกาบาตได้ง่ายขึ้นหากเป็นไปได้อาจนำเทคโนโลยีนี้ไปค้นหาลูกอุกกาบาตใต้พื้นผิวดาวอังคารในอนาคตองค์การอวกาศยุโรปมีเป้าหมายที่จะใช้เรดาร์และหุ่นยนต์เคลื่อนที่ไปทำแผนที่พื้นผิวดาวอังคารเพื่อขุดค้นหาลูกอุกกาบาตบนดาวอังคารพวกเราอาศัยอยู่ในจักรวาลที่มีอันตรายจากเพื่อนบ้านผิวดวงจันทร์เป็นหลุมขรุขระเพราะเกิดจากการถูกชนหลุมอุกกาบาตชุดแรกๆเกิดขึ้นในช่วง500 ล้านปีแรกที่ดวงจันทร์ถือกำเนิดและถูกถล่มอย่างรุนแรงเรื่อยมาในระยะเวลา 4,000 ล้านปีต่อมาสังเกตบริเวณที่ราบสูงทางขั้วใต้และด้านไกลโลกของดวงจันทร์หลายแห่งมีหลุมอุกกาบาตซ้อนกันเป็นหลุมที่ถูกชนทีหลังมาซ้อนทับแทนที่เมื่อมองลงมาจากสถานีอวกาศนานาชาติจะเห็นวัตถุชิ้นเล็กๆลุกไหม้สลายไปในชั้นบรรยากาศในครั้งอดีตโลกก็ถูกถล่มอย่างหนักเหมือนดวงจันทร์แต่เนื่องจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกประกอบกับโลกมีน้ำมีลมที่มาช่วยกลบเกลื่อนร่องรอยนักธรณีวิทยาค้นพบร่องรอยการถูกชนมีมากกว่า180แห่งทั่วโลกหลายแห่งค้นพบจากภาพถ่ายโลกจากสถานีอวกาศนานาชาติในช่วงต้นทศวรรษ 1960 ยูจีน ชูเมเกอร์นักธรณีวิทยาและนักดาราศาสตร์ได้ศึกษาสำรวจหลุมอุกกาบาตแบริงเยอร์ที่มีความกว้างกว่ากิโลเมตรภูมิอากาศในทะเลทรายได้ช่วยรักษาสภาพขอบหลุมให้เห็นชัดเจนทำให้เปรียบเทียบว่าคล้ายกับหลุมอุกกาบาตบนดวงจันทร์หลุมอุกกาบาตที่โด่งดังที่สุดบนโลกคือหลุมอุกกาบาตชิกซูรุบริเวณตะวันตกเฉียงเหนือของคาบสมุทรยูคาทันในเม็กซิโกหลุมอุกกาบาตนี้อยู่ในชั้นหินปูนใต้ทะเลลึกซึ่งเกิดเป็นหลุมที่มีขอบหลุมกว้างมากใต้ท้องทะเลจากการศึกษาพบว่าขอบด้านในด้านนอกและใจกลางหลุมเหมือนกับหลุมอุกกาบาตบนดวงจันทร์เราลองมาจินตนาการถึงการชนกันในครั้งนั้น65 ล้านปีที่แล้วมีดาวเคราะห์น้อยขนาด10 กิโลเมตรฝ่าทะลุบรรยากาศโลกเข้ามากระแทกลงบนท้องทะเลตื้นๆดาวเคราะห์น้อยลุกไหม้เป็นลูกไฟดวงใหญ่แต่ก็สลายไปไม่หมดตกกระแทกพื้นมหาสมุทรเกิดหลุมขนาดกว้างกว่า150 กิโลเมตรและคลื่นยักษ์สึนามิฝุ่นและน้ำเป็นล้านตันจากก้นมหาสมุทรฟุ้งกระจายขึ้นสู่บรรยากาศท้องฟ้ามืดมิดยาวนานพืชพันธุ์ไม้ล้มตายมีฝนกรดเป็นพิษตกเหนือมหาสมุทรเผ่าพันธุ์ชีวิตบนโลกมากกว่า80%รวมถึงไดโนเสาร์ที่บินไม่ได้ล้มตายและสูญพันธุ์ไปในที่สุดปัจจุบันมักไปค้นหาหลักฐานที่โลกเคยถูกชนที่ทะเลทรายซาฮาราเพราะทรายที่ปกคลุมพื้นที่จะช่วยรักษาร่องรอยดั้งเดิมของหลุมที่เก่าแก่เอาไว้ลองจินตนาการว่ามีอุกกาบาตตกลงมาที่ทะเลทรายบางส่วนเผาไหม้สลายไปในชั้นบรรยากาศส่วนที่เหลือตกลงสู่ผิวโลกเกิดเป็นหลุมขึ้นต่อมาทรายจะค่อยๆกลบร่องรอยของหลุมนั้นต้องใช้ภาพถ่ายเรดาร์จากที่สูงหรืออวกาศตรวจจับร่องรอยขอบหลุมที่ฝังอยู่ใต้ทรายหลักฐานที่มีการชนในยุคปัจจุบันแต่ไม่เกิดเป็นหลุมอุกกาบาตคือบริเวณป่าทังกัสกาในไซบีเรียตอนเช้าวันที่30 มิถุนายน 2451มีชิ้นส่วนของดาวเคราะห์น้อยขนาด40 เมตรพุ่งเข้าสู่โลกด้วยความเร็ว 50,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขณะฝ่าบรรยากาศโลกเข้ามานั้นได้
ได้เกิดความร้อนสูงกว่าที่ผิวดวงอาทิตย์ถึง 4 เท่า ช่วงนั้นเวลาท้องถิ่นประมาณ 7 นาฬิกาผู้คนต่างก็ตื่นตกใจที่สังเกตเห็นลูกไฟสีขาวสว่างวาบบนฟ้าสูงขึ้นไปประมาณ 8 กิโลเมตรความดันและอุณหภูมิที่สูงมากนี้ทำให้มันระเบิดอย่างรุนแรงมีพลังงานสูงเป็น100 เท่าของระเบิดปรมาณูที่ถล่มฮิโรชิมาต้นไม้กว่า 80 ล้านต้นล้มระเนระนาดหากตกในเขตเมืองมันจะทำลายล้างเมืองใหญ่ๆได้ทั้งเมือง ประวัติศาสตร์ของโลกบอกว่าเรามีโอกาสเสี่ยงกับหายนะจากอวกาศหากมีดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่กว่า 2 กิโลเมตรพุ่งชนโลกแรงระเบิดจะทำให้เกิดฝุ่นคละคลุ้งอยู่บนชั้นบรรยากาศแสงอาทิตย์ส่องไม่ถึงพื้นโลกนานนับปีพืชที่เป็นอาหารของสิ่งมีชีวิตตายลงระบบนิเวศถูกทำลายความรุ่งเรืองของอารยธรรมย่อมพังพินาศลงด้วยองค์การนาซาจึงตั้งหน่วยงานขึ้นมาเพื่อค้นหาวัตถุนอกโลกขนาดใหญ่กว่า 1 กิโลเมตรที่มีโอกาสพุ่งชนโลกหอดูดาวที่เมซาชูเซตส์อาริโซนาและฮาวายจะคอยสังเกตการท้องฟ้าค้นหาดาวเคราะห์น้อยที่มีวงโคจรตัดกับวงโคจรของโลกปัจจุบันยังไม่พบว่ามีดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่ดวงใดจะชนโลกเลยนักดาราศาสตร์สมัครเล่นและหน่วยงานอื่นๆก็ช่วยค้นหาดาวเคราะห์น้อยดวงใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเช่นหอดูดาวจอร์จที่ฮิวตันนักล่าดาวเคราะห์น้อยจะถ่ายภาพท้องฟ้าด้วยกล้องโทรทัศน์ในตำแหน่งเดิมทุกๆ15 นาทีแล้วนำมาดูว่าจะมีวัตถุใดเคลื่อนที่เปลี่ยนไปในภาพหรือไม่เมื่อเทียบกับดาวฤกษ์อื่นดาวเคราะห์น้อยส่วนมากมีวงโคจรอยู่ในแถบดาวเคราะห์น้อยระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสบดีซึ่งก็เหมือนกับบริเวณอื่นในระบบสุริยะคือในแถบดาวเคราะห์น้อยจะมีที่ว่างมากเพราะแม้จะมีเป็นล้านดวงแต่พวกมันก็กระจายกันอยู่มวลรวมของดาวเคราะห์น้อยทั้งหมดยังน้อยกว่าดวงจันทร์ของโลกเสียอีกบางครั้งก็ชนกันเองหรือแรงดึงดูดของดาวเคราะห์ดวงใกล้ๆทำให้บางดวงหลุดออกจากแถบดาวเคราะห์น้อยไปโคจรเข้าใกล้ดวงอาทิตย์การชนกันทำให้แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยถ้าเข้าสู่บรรยากาศโลกจะเกิดดาวตกแสงวาบบนท้องฟ้าหรือหากมีขนาดใหญ่ตกลงถึงพื้นโลกเรียกว่าลูกอุกกาบาตตอนนี้นักดาราศาสตร์กำลังตรวจสอบดาวเคราะห์น้อยชื่ออโพฟิสที่จะเข้ามาใกล้โลกมากขนาดของมันประมาณ270 เมตรคาดว่าวันสงกรานต์ศุกร์ที่13 เมษายนพุทธศักราช 2572 จะเข้ามาใกล้โลกในระยะ 33,000 กิโลเมตรอยู่ในระดับต่ำกว่าดาวเทียมสื่อสารที่โคจรอยู่รอบโลกถ้าดาวเคราะห์น้อยขนาดอโพฟิสชนโลกมันสามารถถล่มเมืองทั้งเมืองให้หายไปในพริบตาหรือทำให้เกิดคลื่นสึนามิขนาดมหึมาหากตกลงทะเลโลกโดนดาวเคราะห์น้อยขนาดนี้ชนเฉลี่ย1 ครั้งในทุกๆ 50,000 ปีอโพฟิสจึงเป็นสิ่งที่เตือนถึงภัยพิบัติอันน่าสะพรึงกลัวจนกว่าเราจะพบดวงที่มันจะชนโลกจริงๆมนุษย์ส่งยานอวกาศไปสำรวจดาวเคราะห์น้อยอย่างใกล้ชิดในปี 2534 ยานกาลิเลโอได้ถ่ายภาพดาวเคราะห์น้อยแกสปราต่อมาปี 2536 ถ่ายภาพไอดามันมีบริวารดวงเล็กตั้งชื่อว่าเด็กทิวปี 2540 ยานเนียชูเมเกอร์เข้าไปทางด้านมืดของมาทิลดีซึ่งมีขนาดกว้างมากกว่า 50 กิโลเมตรใหญ่กว่าไอดา2 เท่าและใหญ่กว่าแกสปา4 เท่าปี 2543 ยานเนียชูเมเกอร์ไปโคจรรอบดาวเคราะห์น้อยอีรอสซึ่งเป็นดาวเคราะห์น้อยใกล้โลกที่มนุษย์พบเป็นดวงแรก
และปีต่อมายานได้ลงจอดบนพื้นผิวเป็นผลสำเร็จยานอีกลำคือฮายาบุสะของญี่ปุ่นไปยังดาวเคราะห์น้อยอิโตกาวะที่ดูพื้นผิวมีลักษณะเหมือนยางเหนียวๆมากกว่าเป็นหินแข็งและปี 2553 ยานได้นำตัวอย่างพื้นผิวกลับมายังโลกเป็นผลสำเร็จข้อมูลจากยานสำรวจต่างๆนี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์หาวิธีป้องกันภัยพิบัติที่ดาวเคราะห์น้อยอย่างอีรอสหรืออิโตกาวะจะพุ่งชนโลกเช่นใช้แสงเลเซอร์ยิงและเรือใบอวกาศพลังสุริยะนำระเบิดนิวเคลียร์ไประเบิดในระยะใกล้เกิดแรงผลักให้ดาวเคราะห์น้อยเปลี่ยนวิถีโคจรไปแม้จะไม่ได้ระเบิดโดยตรงแต่แรงผลักนี้จะค่อยๆเปลี่ยนทิศทางวงโคจรไม่ให้เข้าชนโลกซึ่งคงจะมีการทดลองกับดาวเคราะห์น้อยใกล้โลกในอนาคตอันใกล้นี้ดาวหางใกล้โลกก็มีเช่นเดียวกันวันที่ 23 กรกฎาคม 2538 อลัน เฮลและโทมัส บ็อบค้นพบดาวหางที่ตั้งชื่อว่าเฮลบ็อบเป็นดาวหางดวงใหญ่ที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกเมื่อดาวหางเข้าใกล้ดวงอาทิตย์นิวเคลียสและก๊าซโดยรอบจะสว่างขึ้นมาหางก๊าซสีฟ้าจะพุ่งออกไปด้านตรงข้ามดวงอาทิตย์หางฝุ่นสีเหลืองจะมีแนวโค้งไปตามวงโคจรของดาวหางเฮลบ็อบเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ครั้งล่าสุดประมาณเมื่อ 4,200 ปีมาแล้วช่วงยุครุ่งเรืองของอียิปต์ในปี 2539 แรงโน้มถ่วงของดาวพฤหัสบดีได้เปลี่ยนวงโคจรของดาวหางไปคาดว่าอีกประมาณ 2,400 ปีเฮลบ็อบจะกลับมาดาวหางก็เหมือนดาวเคราะห์น้อยตรงที่มันเก็บหลักฐานในอดีตของระบบสุริยะเอาไว้ช่วงถือกำเนิดเมื่อ 4,500 ล้านปีที่แล้วจากการเกาะรวมตัวกันของฝุ่นและก๊าซถือเป็นวัตถุที่ยังคงสภาพดั้งเดิมของระบบสุริยะในเขตรอบนอกที่เย็นจัดก่อนที่จะเกิดหางพวกมันคือก้อนน้ำแข็งสกปรกที่อยู่เลยดาวเนปจูนออกไปส่วนดาวหางที่มีคาบวงโคจรสั้นมักอยู่ในแถบใกล้ๆวงโคจรของดาวเนปจูนดาวหางเทมเพล1เป็นตัวอย่างที่ดีของดาวหางคาบวงโคจรสั้นเมื่อเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ความร้อนจะทำให้ก๊าซแข็งระเหิดทำให้ฝุ่นที่เกาะอยู่หลุดออกกลายเป็นหางฝุ่นยานอวกาศ Deep Impact ไปถึงดาวหางดวงนี้วันที่ 4 กรกฎาคม 2548 ตามแผนปฏิบัติงานจะมีการปล่อยชิ้นส่วนขนาดเล็กให้เข้าพุ่งชนดาวหางเพื่อให้สังเกตการชนได้ชัดเจนยานอวกาศจึงต้องปรับวงโคจรให้เข้าใกล้ดาวหางแค่เพียง 500 กิโลเมตรเท่านั้นมนุษย์จึงได้รู้ว่าดาวหางเทมเพล1คือก้อนน้ำแข็งสกปรกมีฝุ่นผงคล้ายดินปืนติดอยู่ทั่วไปส่วนที่ลึกลงไปในนิวเคลียสคงเป็นสภาพดั้งเดิมในยุคแรกๆของระบบสุริยะในอนาคตมนุษย์อาจใช้วิธีการนี้เปลี่ยนวงโคจรของดาวหางหรือดาวเคราะห์น้อยเพื่อไม่ให้มาชนโลกที่หอสังเกตการณ์เขาพาโลมาในเดือนมีนาคมปี 2536 จีนและคาโรไลน์ชูเมเกอร์และเดวิดเลวีค้นพบดาวหางดวงหนึ่งมีวงโคจรแปลกๆรอบดาวพฤหัสบดีชูเมเกอร์เลวี9เข้าใกล้ดาวพฤหัสบดีมากในช่วงปี 2535 แรงโน้มถ่วงของดาวยักษ์ทำให้ดาวหางแตกออกและเรียงตัวกันอยู่ในวงโคจรปี 2537กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลถ่ายภาพดาวหางชูเมเกอร์เลวี9เรียงตัวเป็นขบวน21ชิ้นความยาวมากกว่า3เท่าของระยะห่างจากโลกถึงดวงจันทร์ชิ้นส่วนทั้งหมดนั้นได้ทยอยเข้าพุ่งชนดาวพฤหัสบดีในเดือนกรกฎาคมปีนั้นเองโดยพุ่งชนทางด้านมืดมองไม่เห็นจากโลกใกล้กับเขตสว่างเมื่อดาวพฤหัสบดีหมุนจุดที่ชนมารับแสงอาทิตย์ก็ได้เห็นร่องรอยการชนในช่วงเวลาไม่นานนักสามีภรรยาชูเมเกอร์และเดวิดเลวีสังเกตการอยู่บนโลกด้วยความตื่นตะลึงชะตากรรมของดาวหางชูเมเกอร์เลวีเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงและเป็นความทรงจำอันน่าสะพรึงกลัวที่เกิดขึ้นในระบบสุริยะแต่ละชิ้นทยอยเข้าชนอย่างต่อเนื่องนานนับเป็นชั่วโมงทิ้งร่องรอยบาดแผลไว้ที่เมฆชั้นบน
เห็นเป็นวงแหวนเขม่าสีดำขนาดพอๆกับโลกปรากฏอยู่นานเป็นสัปดาห์แม้ชั้นบรรยากาศจะค่อยๆกลบเกลื่อนร่องรอยให้เลือนหายไปแล้วแต่ปรากฏการณ์นี้ยังคงเป็นอุทาหรณ์อยู่ตลอดเวลาว่าโลกเราก็มีโอกาสถูกชนได้เหมือนกันดาวหางเป็นทั้งมิตรและศัตรูในอดีตอาจมีดาวหางชนโลกนำเอาน้ำและสารเคมีมาสู่โลกและน้ำที่พัวดวงจันทร์อาจมาจากดาวหางก็เป็นได้ความแตกต่างจากดาวเคราะห์น้อยก็คือดาวหางมาจากดินแดนแสนไกลจึงตรวจจับและค้นพบได้ยากกว่าเมื่อพบดาวหางดวงใหม่ๆมนุษย์จะต้องคำนวณวงโคจรและหากมีโอกาสชนโลกก็ต้องเตรียมตัวรับมือกับมันลองเปรียบเทียบความรุนแรงถ้ามีดาวหางขนาดชูเมเกอร์เลวี9ชนโลกโลกไม่มีชั้นบรรยากาศที่หนามากๆปกป้องอย่างดาวพฤหัสบดีหากมีดาวหางขนาด2กิโลเมตรพุ่งเข้ามามันจะเข้าสู่บรรยากาศเกิดเป็นลูกไฟขนาดใหญ่อย่างรวดเร็วสมมุติให้ดาวหางตกลงที่อ่าวเม็กซิโกทางใต้ของฮิวสตันรัฐเท็กซัสจะรุนแรงพอๆกับระเบิดขนาดเป็นล้านเมกะตันแรงปะทะอาจทำให้เกิดหลุมอุกกาบาตกว้างประมาณ30กิโลเมตรและจะเกิดคลื่นกระแทกที่เกือบจะทันทีทันใดพลังงานที่เกิดขึ้นจะแปรเปลี่ยนเป็นความร้อนและสลายดาวหางไปจนหมดเกิดไฟลุกไหม้เผาผลาญในบริเวณกว้างหลอมก้อนหินบริเวณนั้นให้เปลี่ยนสภาพไปหากตกลงทะเลจะเกิดคลื่นยักษ์สึนามิทำลายตามชายฝั่งทั้งหมดและจะเกิดคลื่นกระแทกตามมาสาดชิ้นส่วนให้กระจายออกไปไกลจากจุดปะทะและสิ่งก่อสร้างโค่นล้มลงกระจกอาคารแตกออกสะพานยุบตัวลงและรถก็จะถูกเวียงออกไปเศษชิ้นส่วนฝุ่นผงต่างๆไปถึงชั้นสตราโตสเฟียร์ปิดกั้นแสงอาทิตย์นานเป็นเดือนมองโลกจากดวงจันทร์นักบินอวกาศเห็นโลกเป็นดินแดนที่เปราะบางน่าทนุถนอมเป็นที่โอบอุ้มสรรพชีวิตเอาไว้ชีวิตที่มีวิวัฒนาการต่อเนื่องมายาวนานแม้ว่ามนุษยชาติจะรอดจากภัยพิบัติอุกกาบาตถล่มโลกแต่ความเสี่ยงยังคงมีอยู่เพราะพื้นที่การเกษตรและความรุ่งเรืองทั้งหลายได้สูญสลายไปหมดแล้วมนุษย์จะเสี่ยงกับเรื่องนี้ไม่ได้จึงต้องคอยเฝ้าระวังอาคันตุกะที่ไม่พึงปรารถนาเมื่อรู้ว่าจะเป็นอันตรายเทคโนโลยีอวกาศปัจจุบันสามารถเบี่ยงเบนวิถีโคจรของมันได้ทั้งนี้ต้องร่วมมือร่วมใจกันทั้งโลกเพื่อเป็นหลักประกันความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์มนุษย์นั่นเอง